นี่คือใช้ไว้เช็คเงินนะครับการเพื่อการใช้จังหวะมหาสารลอยทั่วลายอีกครึ่งที่นักน้องหาได้ทุกทีแต่ว่าได้ทุกที5 6 7 13 14 15เป็นครู
โอ้โหขอเสียงตัวเพื่อนพี่น้องเข้านะครับใช่หน่อยเสียงสวรรค์ท่านนะครับ